บายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนน้องหลีดออกมาเดาปลาลุงออกมาแล้วพี่น้องสบายดียามเสาๆเด้อพี่น้องเสามากกับแดดออกเลยแต่กะอากาศกันหนาวพี่น้องเอ้ยยังหนาวอยู่มื้อนี้กะเป็นไปบ่ได้ที่จะบอกเก็บเฮ็ดพี่น้องว่าเพราะว่าเฮ็ดเฮาออกหลายแล้วพี่น้องจ้าน้ำเบิ่งน้ำกันเด้อว่าเฮ็ดเฮาออกงามสำใดสบายดีเด้อพี่น้องมือต่อไปผมมาสิลายอืมมันก็หลายเติบเลยเอาเก็บเอาเลยอื้อหือเบิ่งพาตัวความหนาของมันเนาะยังหนาอยู่ผู้เด้อพี่น้องเอ้ยความงามของเห็ดดอกเดียวก็ออกบ่นะสีขาวออกก็ได้เอาดอกเบี้ยจ้ะอืมได้เก็บหลายอยู่มื้อนี้ก็ได้เก็บไปพอได้กินเนาะนี่พี่น้องผู้ข้างหัวเข่าทั้งหัวเข่าป้าเบิ่งขางทั้งนี้พี่น้องอย่าพาเด้อเอาอันนี้เอาตัวนี้ควดออกก่อนตัวนี้นะยังมีตีนมันอยู่ตัวขาว ต้นนั่นเลยๆบ่ถัดไปเต็มปลูอยู่พี่น้องเอ้ยป้าถูกเบิ่งเขาไปเบิ่งใกล้ๆกันเด้อเอาคือบ่แจ้งละกล่องก็ได้โอ้ยซื้อกล่องราคา3,100,000นี่เบิ่งมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยนะคะเป็นเส้นกันเฝ้าไปสดกล้องไม่ได้สั่งได้บริแจ้งได้พี่น้องเอ้ยนะราคาอันอะไรพอได้เบิ่งของเขาบัดโอ้ยคือมาแจ้งที่จะใส่รุ่นได้ยังไปถามอยู่เลย2-3 หมื่นลาวาไม่ใช่คุณเจแม่นั่นแหละเนาะโน้ตบ่หรือหยังบ่ป้ามื้ออื่นนี่สิหลายพี่น้องเพราะว่านี่มื้ออื่นสิได้เก็บหลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้จะบ่ได้หลายปานใดเนาะจ้ะแต่ก็ผู้ป้าเถอะเด้อซุ่มนี่นะเดี๋ยวนี่พี่น้องซุ่มนี่นะออกอยู่มันก็ได้นี่ป้าเต็มปูรูอยู่พี่น้องแล้วก็แตกน้ำล้างก็ยังมีอยู่ตัวนี้เสือมันเป็นยังเนาะนี่ออกใหม่ๆแต่ก็ตายลงมือบ่อยโดนบ่นี่นะเสือนี่น้อยหนึ่งก็ตายตาตายก็ตายหล่นมันเน่าบ่ตายก็ตายไปจะต่อใหม่เก็บเลยดึงตรงตัวนี้ดอกเดียวนะความงามพี่น้องเลยมือนี้สิได้เท่าไรเนาะสิไปจิตน้ำหนักเบิ่งพอกันตัวน้ำเอาด้วยตัวถึงหน่อยป้าต่อนี่ตัวนี้เบิ่งอันนี้ขูดออกด้วยทางปากมันบ่เป็นยังบ่บ่เก็บตัวนี้ยังแพงอยู่น่ะดาวนี่ดอกน้อยแต่ว่าตายเห็นบ่ขูดออกมาเบิ่งด้วยอยากหัวมันเกิดจากยังน้ำเขามันบ่ตายใช้ให้มันคือตายอันนี้คือหาของมันหาแค่ดึงออกแต่ก่อนเหลือว้าโถได้ได้เติบแล้วเด้อตัวอีกเนาะเบิดตัวนี้บ้ายังน้อยอยู่เนาะนี่ก็เอาตัวยังน้อยอยู่แต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็สิได้เก็บอีกประมาณ3นี่แหละเนาะหรือว่าหลายกว่านี้มื้อนี้ก็ได้เก็บอยู่มื้อนี้ก็สิไปใส่ผสมกันงามเด้พี่น้องว่าได้เท่าไรนี่เจ้าว่าได้เท่าไรเขาว่าโล 1
ในกระซามนี่ โลนี่โลนึงขีด โลนึงขีด2ขีดให้บ่ได้เพิ่นมาโฮดบัดนี้อ่ะถือก่อนตัวออกกำลังก็ยัง เพิ่ งาม อะไรได้ให้น้ำด้วย ใช่ใบผักแป้นนะเอาโบแมนใบผักแป้นอันเอาใบผักกระเทียมน้ำวะโอ้ทัวนี่ก็พ่อเลยได้พี่น้องเอ้ยพอเก็บไปได้นางเอกหน่อยเขายังแต่งโตวมัดผมอยู่พี่น้องไปนอนน้ำเอื่อยมาเมื่อคืนนี่ ผักแปะหมดลืม อืมนี่ดิดนี่นี่ตัวนี้ ตัว บอ ผักกาด ผักกาดงามๆมันแหละเด็ดเอาเนยเดี๋ยวเอาที่ทำผิดแค่ใบแกงก็เอาโลดมันหอมได้ใบผักกระเทียมนี่พี่น้องเลยเอาไปแกงใส่หอยไปหาได้มาเมื่อวานนี่ละจ้านี่ต้นหอมบัวก็เอาหลายๆเลยจังแสบของดีมาซอยเก็บผักไปลงเลยคืนนี้กินข้าวกับหยังถามชุเพิ่นกินข้าวกับมกเขียด ยายวันนั้นได้ยายว่าแสบอยู่บ่แสบ นี่ว่ายายบ่มักเราจะจัดจานเนี่ยเป็นมักจืด อันน่ะแม่ ๆฮะ ไม่ไปหาอีกว่ะไม่อยากไปดิ ฮะ ไม่อยากไปหาอีกว่ะไปชวนแม่เลยหาเสือแม่มือไปหาเสือบ่หาเสือ ถ้าไปก็เองไปเดี๋ยวแล้ว หาเสือไปกับแม่กับเนยนั่นแหละ ไปเลยเนี่ยจะบอลฟวยกันนะจะไปเยื่องพอแล้วนะ มือนะ ลีเอาเลยลีพอแล้วแล้วเก็บผักพี่น้องไว้น้องอีกแถมต้นมะฮุงแถมต้นมะฮุงไปทั้งเหงามะฮุงเห็นบ่สองหมากไปนำเห็นเดี๋ยวไปแกงใส่นะ จำได้ก็ใช้มานี่ เก็บมะเขือไปนำปลาลุงเลยมะเขือนี่ปีหนึ่งจำได้ว่าปีหนึ่งต้นนี่ จ้าเป็ดฮาโลน้ำใหม่ตัวใหญ่แล้ว น้ำใหม่ก็พร้อมแล้วจ้าพร้อมลงหม้อแกงแล้วโอ้ตอนนั้นให้กันยาวกลัวมันเกิดก่อนเลยไปเอานี่ดิบมาเก็บอันนี้ใส่น้ำตึงงัวจักหน่อยดีอร่อยนี่ใบมันคักปุ่มจัก2 หยอดแมนนี่เท่านี้พอแล้วอ่ะแล้วก็สิไปเบิ่งอันเราไปเก็บอันนี้ให้นี่ละบ่เป็นหยังน้องเนยอันนี้อยู่ไปอันพักนั่งเลิศนี่เด้เนยไปใช้ปะผู้หลอดง่ายๆนะบ่เนยมาผีแล้วเนยไปเอาหัวชิงไข่ให้แล้วติดหัวนี่ละลมหนาวเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆเลยนะนี่เพื่อนก็ออกมาแต่เช้าผู้ใดพี่น้องเอ้ยออกมาเลยกับพากันเอางัวออกกับเอื้ออีก2 คนอุ้ยลมแห้งแท้ได้แล้วป่ะจ้าเอ้ยไก่ลูกจะไงวะเลยน้อยมาเอาไม่น้ำเลยน้อยอันใบพักเลิศนี่น้อยกล้วยบ้างกล้วยโอ้ยลืมเนาะอยู่เพื่อนย่ายน้องดีดมีหลายยังดอกเก็บของเฮานี่ละอืมโอ้ยลมแห้งอะไรปะลุงเลยลมแห้งลมหนาว
ใบเตยปลูกใบเตยไว้กินนี่ใบคือใบเตย ไปเตยจับปลา น้องเนื่อยเขาได้ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยหัวก็ได้ไปเบิ่งน้ำหนักเคสเขาไปเก็บสันได้สันหนึ่งกับพ่อแล้วมันเหี่ยนแห้งเป็ดไก่กินแม่นยังได้เอาอีกนะตัวนั้นตัวงามๆนะกับงามเด้อเก็บเอาอีกเลยจังหอมสีอ้อมหอยสู่กินได้มื้อนี้แซ่บๆได้ สวัสดีตาลุง เป็นอะไรนอนรับฟันดีบ่นอนนับบดีด อันดี ฟันดี จ้า ฟันดีกินข้าวกับหยัง กินข้าวกับปุ๊กปุ๊กเขียดอะไร กินข้าวกับหมกเขียดว่าซั่นไป มาเบิดนี่มาเบิ่งเฮ็ดเฮาปะลุงสิได้จักขีดสิได้จักกิโลใส่มันเบิดนั่นแหละร้อย เดี๋ยว2 มิตร เอาไว้ออมใส่หอยน้ำติดเบิดโลเวลาจังเอาออกมาจากซองนี่ ใส่เบิดนี่กับเบื่อ กิโลหนึ่งเต็มเลยใส่เบิดเลยร้อย ลูกสองนะ โลหนึ่งนะซ้ำนี่นะโลหนึ่ง นี่เข้าใจ เอ้ยเอาดี หนัก ๆโลเท่าไร โลหนึ่งขีด โลหนึ่งขีดเอามาออกมาขีดหนึ่งนี่โอ้แกงหอยอีกว่าเลยแกงเห็ดสองจุ่มประมาณขีดหนึ่งพอดีเลยเนาะ โอ้หมวกชุกเลย โลหนึ่งบ่แล้วพอกันใหม่คลิปหนาเด้อปลาลุงสำหรับคลิปนี้ก็ล่าแล้วพี่น้องเฮ็ดก็ได้โลหนึ่งขีดนะจ๊ะพี่น้องเก็บมือนี่พอกันใหม่